เรามาเที่ยวน้ำตกฝนก็ตกครับน้ำตกอย่างงามยายอุดมกับลูกชายโอ้เสียงน้ำตกดังมากโคนน่ะฮัลโหลโอ้โอ้สวยมากเลยโอ้อ้าวสู้ตายเปียกก็เปียกว้ายายอุดมมันตกสวยมากเปียกฝนด้วยนะครับงานนี้ไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วหาหน่อไม้ต่างหากนะคะกลับเราจะเก็บหน่อไม้เพราะว่าเราฟันหน่อไม้ในน้ำตกเราเป็นพวกชอบเที่ยวธรรมชาติแล้วก็พวกทำลายธรรมชาติด้วยนะคะ เราไปที่ไหนเราก็ล้างผ่านค่ะเพราะเราชอบธรรมชาติค่ะโอ้สวยมากเราเด่นเนาะไหนดาบกูดอันใบบักกูดแดงโมเมนต์สวยมากอลังการเขาอยากให้เข้าคุณไปตายด้วยนะตายนี่มันถ่ายไม่ได้ข้างบนมันถ่ายไม่ได้ไม่ได้เดินลงไปตรงนั้นโน่นชุมผีบ้าถ่ายรูปกันใหญ่เลยฝนก็ตกนะครับว่าบัดหลวงพ่อตูมันไว้ล่ะมาแมนโอ้น้ำตกไปข้างล่างนะครับอุดมสมบูรณ์มากพรุ่งนี้แม่ก็จะกลับกรุงเทพนะคะวันนี้พาแม่ชมธรรมชาติงามหลายขึ้นหอดอีพอวอนเด้นี่เราซูมมาขอบอกยอดเปียกหมดแล้วครับจักลืมอ่านก้าวพี่บ้าเนาะไปไหนฉันก็พกมีดตลอดนะครับเพราะว่าฉันหาหน่อไม้ด้วยนี่คือแม่ฉันค่ะคุณแม่สู้ตายไหมคะสู้ตายจ้ะสู้ตายสู้ลูกพาไปไหนไปหมดนะคะเที่ยวทั่วไทยเที่ยวทั่วใครค่ะงบไปถึง 3,000 ค่ะ